ใช้ได้อีก15 ปีอ่ะรุ่นไหน30 ปีอ่ะที่ผมบอกขอแยกอ่ะอ๋อพวกนี้เป็นเครื่องน่าเป็นเครื่องเวฟนะถ้าเป็นเครื่องเวฟไม่ทนถ้าเป็นบล็อกเดิมมันท